สวัสดีนะจ้ามาพบกันอีกแล้วเพื่อนจ้านี่ผัดไทยทะเลนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเส้นเมืองจันทร์ผักของเฮามื้อนี้ก็สิมีหัวปีเด้หัวปีหลังบ้านออกเพื่อนก็เลยโอ้เมนูนี้มันต้องทานกับผัดไทยนะเพื่อนโอ้พอดีตอนปลาหมึกน่ารักตะมูตะมีเพื่อนแซ่บเลยนี่ซอยไข่ใส่ด้วยแซ่บๆเพื่อนขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะผัดไทยนี่เนาะกับหัวปีมันจะเข้ากันนะเพื่อนเสียงพนักงานเป็นคุยกันเพื่อนนี่ไปเลยจ้าแซ่บนั่งระเบียงหน้าบ้านเพื่อนเสียงมอเตอร์ไซค์ดังจ้ะพวกสิบหาใจหลายอยู่เนาะสั่งไลน์แมนเพื่อนกุ้งเลยเพื่อนกุ้งน่ารักผักแป้นทางร้านดังนิดนึงเพื่อนอยู่กันหลายคนนี่ไงกุ้งเสียงน้องกันเล่นเกมปลาร้อง
งนกโอ้มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่แล้วมันออกเป็นสีมันทุกกลางเป็นสีแล้วมันแรงกว่าไฟทุกกลางมันเป็นคู่ ดนตรีกับพนักงานดูกัน ที่หนังออกหนังไดโนเสาร์บ้านนี้เขาออกเคยจะจริงตอนที่กินคือกิโลแต่ตะยานมันลงครับหาแมงคู่บะบุหัวปีอร่อยต้องมีทอดคนไม่เพื่อนไข่ทอดกับเพื่อนครับหัวปีถ้าตั้งกล้องไรแล้วเพื่อนก็ขออภัยอาจารย์ในคลิปนี้กันด้วยเพื่อนจ้าบอกเลยว่าพบกันแล้วก็ทุกที่กินแซ่บช่วงนี้หน่อยช่วงนี้นะจ๊ะบ๊ายบายเลิฟๆเช่นเคยนะจ๊ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมมีความสุขทุกเวลานะคะทุกคนบ๊ายบาย